ตอนนี้นะคะก็ได้เลิกมาเล่นน้ำทะเลแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ข้างหลังเป็นสระว่ายน้ำที่โรงแรมนั่นเองค่ะสังเกตว่าหัวยุ่งมากเพราะว่าซิ่งมอเตอร์ไซค์ทั้งวันเลยนี่นะคะเราอยู่หน้าหาดของโรงแรมแล้วเราจะมาเล่นน้ำทะเลกันแล้วทีเดียวนี่นะคะก็บริเวณหาดของเรานะคะสวยมากนะคะก็เป็นบรรยากาศที่โอเคนะคะเพราะว่าแดดไม่ค่อยมีแล้วค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ต้องกลัวดำแล้วเต๋าพร้อมยังพร้อมแล้วครัพร้อมบแล้วยังบอกว่าสวยมากฟ้ากำลังแบบใสอ่ะแบบพระอาทิตย์กำลังตกงั้นเดี๋ยวแอนนี่กับเต๋านะคะขอตัวไปเล่นน้ำทะเลก่อนนะคะบ๊ายบาย